mau jadi baru, lagi boleh bayang dulu. Cuma ngana yang tak suka, kalau dia tak terluka. Jujur tak sayang, kita nyanda barista. Tolong hargai akal, bikin kita lupa.จากโอ๊กเกอร์ที่ได้สูญเสียหมู่บ้านไปสู่สายลับผู้ที่เป็นดั่งเงาของริมูรุตลอดเวลาและไม่ว่าจะเป็นข้อมูลแบบไหนหรือว่าข้อมูลของใครนะครับถ้ามันเกี่ยวพันกับความปลอดภัยของริมูรุแล้วก็ต่อให้มันจะยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหนก็ตามแต่เขาก็จะรีบไปหามันมาให้ได้ทันทีนอกจากจะเก่งเรื่องรวบรวมข้อมูลแล้วก็การต่อสู้ด้วยแล้วครับตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีดีแค่นี้นะครับแต่รวมไปถึงหน้าตาอันหล่อเท่บวกกับนิสัยที่เย็นชาและเงียบขรึมครับจนทำให้เขาเนี่ยได้กลายมาเป็นหนึ่งในตัวละครขวัญใจของสาวๆเลยก็ว่าได้โดยตัวละครที่ผมพูดถึงเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนั่นก็คือโซเอชายที่ถูกขนานนามว่าเป็นสายลับที่แข็งแกร่งที่สุดของริมูรุครับ